Ladies and gentlemen, let me introduce to you our future. Our future. สวัสดีครับวันนี้ Drive World Special มาพบกับ Mercedes-Benz C350e เป็นทริปจากบางนามาพัทยาครับก็ครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่รีวิวเจาะลึกมากเพราะเวลาอยู่กับรถไม่ได้มีมากพอครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราคัด10ลักษณะเด่นจุดเด่นของเจ้าคันนี้มาให้ดูว่าถ้ามี10อย่างที่น่าสนใจของเจ้า C350e Plug-in Hybrid W206 จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยครับประการแรกคือเรื่องเครื่องยนต์นั่นเองครับในตัวก่อนหน้านี้ W205 C300e ใช้เครื่อง 2.0 เบนซินเทอร์โบนะครับ M274 แต่อันนี้เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วครับเป็น M254 คือการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากเครื่องตัวที่แล้วนะครับในตัวที่แล้วเนี่ยเมื่อคุณวิ่งเกิน100,000 กิโลเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเฟืองแคมชาร์ปหรือว่าแอดวานซ์เฟืองนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วทำให้ขุมพลังของคันนี้ครับเครื่องเพียวๆให้พละกำลังอยู่ที่204แรงม้า320 นิวตันเมตรและพอผนวกกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เจเนอเรชันที่4ที่มีแรงม้าถึง129แรงม้า440 นิวตันเมตรทำให้พละกำลังเวลารวมกันนะครับเฉลี่ยอยู่ที่313แรงม้า550 นิวตันเมตร0ถึง100ภายใน 6.1 วินาทีพอดูเครื่องยนต์ไปแล้วมาดูระบบไฟฟ้ากันต่อเลยครับ C350e W206 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 25.4 กิโลวัตต์อาวร์ตัวก่อนเนี่ยอยู่ที่ 13.5 นะใหญ่กว่าเกือบเท่านึงเลยก็วิ่งไฟฟ้าล้วนครับจากสเปค WLTP ได้อยู่ 99 กิโลถึง 113 กิโลนะแล้วก็วิ่งไฟฟ้าเพียวๆได้มากกว่ารุ่นก่อนเนี่ยวิ่งได้ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่รุ่นนี้อัพเพิ่มเป็น 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เห็นว่าแบตใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วมันต้องชาร์จนานขึ้นหรือเปล่าคุณคิดผิดเลยครับคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จได้2รูปแบบอย่างแรกคือ AC หัวชาร์จแบบ Type 2 รับกำลังไฟได้สูงสุดจาก Wall Charger ไฟบ้าน3เฟสอยู่ที่11กิโลวัตต์และ 3.6 กิโลวัตต์จากที่ชาร์จฉุกเฉินธรรมดาอย่างที่2คือแบบ DC ครับหัวชาร์จ CCS Combo สามารถชาร์จตามตู้ชาร์จหรือสถานีชาร์จได้เหมือนรถไฟฟ้า 100% เลยรองรับกำลังไฟได้สูงสุด55กิโลวัตต์ระยะเวลาจาก0ถึง 80% ก็เพียงแค่20นาทีเท่านั้นแล้วพอเห็นว่าแบตใหญ่ขึ้นหลายคนก็จะตอบผมว่าเฮ้ยที่เก็บของมันต้องน้อยลงแน่ๆเลยว่าเทียบกับ W205 เนี่ยมันเล็กกว่าใช่ไหมความจริงไม่ใช่เลยครับเพราะรูปทรงของแบตเตอรี่ครั้งนี้เป็นกล่องเรียบๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับแทนที่แต่ก่อนจะเป็นตุ้มกลมๆแบบใน W205 เรามีเนื้อที่เพียงแค่300ลิตรเองนะในตัวก่อนแล้วก็พับเบาะได้แบบแปลกๆเพราะมีแลชมีตัวกล่องของแบตเตอรี่เนี่ยมาบังไว้แต่ใน W206 C350e คันนี้ท้ายเรียบเหมือนไม่เคยมีแบตอยู่เลยครับแล้วก็ยังสามารถพับเบาะอิสระแบบ60-40กดปุ่มสปริงดีดแบบไฟฟ้าแล้วก็เนื้อที่เพิ่มขึ้นจากตัวก่อนเนี่ย15ลิตรเป็น315ลิตรนั่นเองเรื่องฝาท้ายหลายคนก็อาจจะคลายข้อกังวลใจไปแล้วว่ามันเรียบใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยน้ำหนักตัวถัง 2,080 กิโลน้ำหนักแบตอย่างเดียวเนี่ยก็ล่อไป200กิโลแล้วยังไงท้ายต้องย้วยต้องโยนต้องแบบขับไม่ดีความจริงก็ไม่ใช่อีกเช่นเดียวกันครับเพราะคันนี้มากับช่วงล่างแบบ self leveling หรือ air comfort suspension with level control on rear axle หรือพูดง่ายๆคือช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็นแบบถุงลมนั่นเองแต่ถุงลมอันนี้เนี่ยไม่ใช่ถุงลมแบบปกติที่ปรับระดับนะครับแต่มันเป็นการเซตอัพระดับตามแรง G แกน X แกน Y เพื่อสร้างสมดุลให้กับตัวรถครับไม่ว่าคุณจะบรรทุกของขนาดไหนหรือว่าจะโยนโค้งยังไงมันพยายามจะปรับสมดุลให้ช่วงล่างอยู่ในระบบที่สมดุลที่สุดในการขับขี่ซึ่งข้างหลังครับตัว self leveling สามารถรองรับภาระตกท้ายได้มากถึง400กิโลกรัมมาต่อกันเรื่องระบบความปลอดภัยครับก็คือไฟหน้านั่นเองไฟหน้ามันช่วยให้ปลอดภัยยังไงก็เจ้าคันนี้ครับ C350e W206 มาพร้อมกับระบบไฟดิจิตอลไลท์ที่เป็นการทำงานเปล่งแสงเป็นดอทพิกเซลจำนวนมากถึง 1.3 ล้านพิกเซลต่อข้างก็ทำให้ทั้ง2โคมนะครับรวมกันมีถึง2ล้าน6แสนพิกเซลก็หลักๆครับเป็นการลดข้อจำกัดที่เคยมีใน Multi Beam LED 84 หลอดก็อันนี้หลบวัตถุได้ดีขึ้นคมขึ้นแล้วก็ยังสามารถส่องสว่างยาวไกลเป็น Outer Range ได้มากถึง650 เมตร ไ
แล้วก็ต่อกันถึงเรื่องระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครับอันนี้เนี่ยก็จัดเต็มทัดเทียมใกล้ๆกับ S-Class เลยเพราะเราได้เจ้าระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ครับหรือในภาษา Mercedes-Benz ก็คือ Active Distance Distonic นั่นเองก็อันนี้ครับสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆมีการจับเรดาร์ข้างหน้ามีการใช้กล้อง cross กันแล้วก็ตัวระบบ Recuperation นะครับที่เป็นตัว Regen Bat กลับมาเนี่ยก็สามารถยิงเรดาร์ออกไปทำให้มีการใช้ feeling เนี่ยครับคล้ายๆกับ One Pedal ทำให้การขับขี่เนี่ยมีสุนทรียภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับแต่ในเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยอาจจะไม่ดูว่าฉีกหรือเงียบกว่าเจ้าตัวดีเซลที่เป็น C220D มากนะครับแต่เรารู้กันแล้วแหละว่า C220D AMG Dynamic ไม่ขายอีกแล้วตัวเนี้ย C350D AMG Dynamic มาแทนที่แล้วก็ไฮไลท์ก็คืออันนี้แหละครับนอกจากสุนทรียภาพในเรื่องการเดินทางที่บอกข้างต้นเรื่อง Adaptive Cruise Control ไอเนี่ยก็มาช่วยทำให้การฟังเพลงและสุนทรีมากยิ่งขึ้น Burmester 3D Surround Sound System สามารถปรับ Equalizer สามารถปรับความชอบในการเลือกเสียงดนตรีไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงแหลมเสียงคนอะไรต่างๆนานาเลือกได้ตามใจชอบว่าเราชอบฟังแบบไหนสิ่งที่ควรจะมีก็กลับมาแล้วครับในตัวดีเซลไม่ว่าจะเป็นอวังการหรือ AMG Dynamic เนี่ยขาดสิ่งนี้ไปก็คือม่านข้างกับม่านหลังไฟฟ้านั่นเองแต่ม่านหลังไฟฟ้าของอันนี้เนี่ยสามารถปรับและกดใช้งานมันได้ยากกว่ารุ่นที่แล้วเป็นปุ่มกดตรง Touch Control Touch Pad นะแต่อันนี้ต้องปรับจากจออย่างเดียวครับแต่ก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้นหากคุณใช้เจ้าระบบ MBUX 7นั่นคือ Voice Control นั่นเองก็สั่งการให้มันเปิดให้มันปิดได้เลยอย่างเช่นแบบนี้Hey Mercedes. How may I help you? Open rear sun blind. I'm opening the rear roller sun blinds. และข้อสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือการตกแต่งภายในนั่นเองครับเห็นว่าเป็นเบาะสีแดงอันนี้คุณสามารถเลือกได้นะครับแต่เลือกในที่นี้ต้องเลือกพร้อมกับสีตัวถังในสีตัวถังที่เป็นสีดำ Obsidian Black กับ Polar White สีขาวเนี่ยคุณจะได้เป็นสีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดคุณเลือกสีกราไฟต์เนี่ยที่เป็นสีเทาเข้มหรือสีเงินเนี่ยก็จะได้เป็นภายในสีดำแบบในตัวดีเซลครับเป็นไงบ้างครับกับการเจาะลึก10ลักษณะเด่นของเจ้า C350E AMG Dynamic ก็อันเนี้ยคัดมาแบบเจาะลึกจริงๆว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไงภายในการตกแต่งเป็นยังไงเมื่อเทียบกับตัวดีเซล W206 หรือตัวปลั๊กอินที่เป็น W205 ตัวก่อนแต่ว่าเรื่องการขับขี่หรือว่าการเจาะลึกต่างๆแบบในคลิป Full Review เนี่ยอาจจะไม่ได้มีในอันนี้นะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอยู่กับรถและการที่แบบขับอย่างจริงๆจังๆอีกรอบแต่ถ้าเกิดให้ผมรีแคปครับจากการที่รับรถมาจากบางนามาที่พัทยาโรงแรมเรียซองเนี่ยใกล้ๆโอเชียนมารีนาเนี่ยก็พอจะสรุปได้บางอย่างครับว่าโอเคสเปค 25.4 กิโลวัตต์ที่เป็นไฟฟ้าวิ่งได้เนี่ย100 กิโลตาม WLTP วิ่งได้จริงไหมได้จริงนะแล้วก็เป็นการขับแบบไม่ได้อีโครันด้วยขับแบบซัดยาวมาเลยเนี่ยได้100 โลจริงๆแล้วก็เรื่องช่วงล่างเนี่ยมันให้ความนุ่มอ่อนนะครับนุ่มสบายถ้าคนที่ซื้อคาดหวังความนุ่มสบายกับรถคันนี้แบบการเดินทางแบบนุ่มๆกำลังดีไม่ได้มีอะไรต้องติดติงไม่ต้องมีอะไรต้องแบบมาเฟี้ยวฟ้ามากคันนี้รับได้แต่ถ้าเกิดขั้วตรงข้ามเลยว่าถ้าคุณเห็นว่าแรงม้ามันมีถึง313แรงม้าคุณอยากได้ความปึ้งปังแบบซัดเข้าโค้งออกโค้งเร็วๆวิ่งวุดไม่ได้ให้ขนาดนั้นเพราะว่าช่วงล่างถุงลมมันจะมีอาการที่แบบเหมือนคล้ายๆเรือเล็กๆน้อยๆแต่ถามว่ามั่นใจไหมก็พอจะให้ได้อยู่ครับส่วนเรื่องการเก็บเสียงต่างๆก็เป็นมาตรฐานไม่ได้ต่างกับตัวดีเซลที่เป็น C220D ก็ครั้งนี้ครับต้องขอบคุณทาง Mercedes-Benz Thailand นะครับที่ชวนเรามาทริป C350E ที่พัทยาครั้งนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าทริปเต็มเดี๋ยวจะมีอีกทีและราคานี้ลืมบอกนะ3,350,000 บาทก็เป็นราคาที่เขาตั้งไว้ก็ประมาณนี้แหละกับออปชั่นที่ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ส่วนผสมต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าวิ่งได้กว่า100 โลผมว่าก็ make sense นะไม่ได้ดูว่าแพงเกินไปหรือไม่ได้ดูว่าถูกเกินไปก็ครั้งนี้เดี๋ยวต้องลาไปก่อนแล้วครับผมเติ้ล Drive World สวัสดีครับ